ที่จังหวัดตราดเสียงคำรามจากป่าลึกไม่ใช่เสียงของสัตว์ร้ายแต่มันคือเสียงของชายผู้ต้องคำสาปให้กลายเป็นอสูรที่หิวกระหายชีวิตมนุษย์นี่คือเรื่องราวของสมิงเสือโคร่งผู้มีพลังอาคมแกร่งกล้าที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าสุดลึกลับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของเจ้าพ่อเขาสมิงค่ะเนิ่นนานมาแล้วณทิวเขายาวเหยียดที่กั้นระหว่างดินแดนไทยและกัมพูชามีตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อสมิงเอาไว้ว่าเมื่อครั้งอดีตนั้นมีชายหนุ่มเชื้อชาติขอมคนหนึ่งชื่อว่าสมิงที่เขาได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆมามากมายจนกลายเป็นคนที่ใช้อาคมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าสมิงเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของอาคมสมิงจึงตัดสินใจออกเดินทางไปฝึกฝนวิชาของตนเองในดินแดนต่างๆเขาออกเดินทางผ่านภูเขาที่สูงชันตรงผ่านเข้าไปในป่าดงดิบที่มืดมิดและไร้แสงแดดข้ามผ่านลำน้ำกว้างใหญ่ที่ยากจะข้ามได้ซึ่งในตลอดเส้นทางเนี่ยนะครับเขาต้องเจอกับสัตว์ร้ายนานาชนิดที่จ้องจะกินเขาแต่มันก็ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายสมิงได้เลยจนกระทั่งสมิงเดินทางมาถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าแห่งหนึ่งสมิงก็ได้เผชิญหน้ากับเสือโคร่งที่กินคนมาแล้วนับไม่ถ้วนและวิญญาณของมนุษย์มากมายนี่แหละครับก็ได้หล่อหลอมให้เสือโคร่งตัวนี้มีพลังอาคมที่แก่กล้ามากสมิงพยายามใช้วิชาอาคมของตัวเองต่อสู้กับเสือโคร่งอย่างเต็มที่แต่ทว่ามนต์ทั้งหลายของสมิงกลับไม่สามารถทำร้ายเสือตัวนี้ได้เลยแม้แต่นิดเดียวสุดท้ายนะครับสมิงก็ถูกเสือขย่ำจนตายและก็ถูกกัดกินร่างไปอย่างสยดสยองแต่แม้ว่าลมหายใจของสมิงจะหมดไปแล้ววิญญาณของสมิงก็ยังคงไม่ยอมแพ้ยังคงตั้งมั่นที่จะเอาชนะเสือตัวนี้ให้ได้จนในที่สุดวิญญาณของสมิงก็เข้าครอบงำเสือโคร่งตัวนี้ได้สำเร็จแต่สิ่งที่สมิงต้องแลกกับชัยชนะในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือต่อแต่นี้ไปสมิงจะเป็นอมตะและใช้ชีวิตอยู่ในร่างของเสือร้ายไปตราบนานเท่านานนับจากวันนั้นล่ะครับชีวิตอมตะในป่าใหญ่ของสมิงก็ช่างเป็นชีวิตที่เดียวดายและเหงามากสมิงต้องเร่ร่อนไปตามป่าเขาหลีกเร้นจากพวกมนุษย์พยายามปรับตัวให้เข้ากับร่างใหม่และชีวิตใหม่แต่ทว่าเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกครับทุกครั้งที่สมิงพบเจอมนุษย์ในป่าสมิงก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยเขาจะต้องลงมือฆ่าและกินมนุษย์เหล่านั้นเสมอประหนึ่งกับว่าพวกมนุษย์นั้นคือเครื่องสังเวยที่ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นอมตะต่อไปได้จนกระทั่งวันหนึ่งครับสมิงได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำที่ลึกและเชี่ยวกราดและมีเถาสะบ้าที่พอจะสามารถใช้เดินข้ามไปได้ชาวบ้านทั้งหลายที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนมีผลไม้และดอกไม้ปลูกเรียงรายกันอย่างสวยงามผิดกับป่าลึกในอีกฝั่งของสมิงที่ไร้ชีวิตชีวามีเพียงสัตว์ร้ายกับเสียงกึกก้องของเหยื่อที่โหยหวนออกมาเท่านั้นเมื่อสมิงที่ยังคงอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ได้เห็นแบบนี้เขาจึงตัดสินใจว่าจะเดินข้ามเถาสะบ้าไปหาชาวบ้านในตอนกลางวันและก็จะกลับมาอีกฝั่งในยามค่ำคืนเมื่อคิดได้ดังนั้นสมิงก็แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามในชุดสีดำสนิทผูกผ้าเข่าม้าพาดเอวพร้อมกับถือใต้อันใหญ่เดินข้ามเถาสะบ้าไปยังหมู่บ้านของเหล่ามนุษย์ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับก็เป็นคนใจดีมากพวกเขาให้การต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างสมิงอย่างเป็นมิตรแต่ก็ยังคงระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับเพราะพวกเขาเห็นว่าสมิงนั้นมีความแปลกประหลาดจากคนทั่วไปเนื่องจากสมิงเนี่ยนะครับจะเอาไต้ที่ดับแล้ววางไว้ข้างตัวเสมอแม้จะถูกชวนให้ลุกขึ้นไปร่ายรำรอบลานนวดข้าวสมิงก็ยังคงจะถือไต้ขึ้นมารำกับผู้คนด้วยและเมื่อน้ำค้างในยามค่ำคืนมาเยือนทุกคนต่างก็พากันหลับไหลสมิงเนี่ยนะครับก็จะจากไปในตอนนั้นและมันก็เป็นเช่นนี้อยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งในบางวันที่แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบร่างของสมิงชาวบ้านเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าสมิงนั้นไม่มีเงาเวลาที่สมิงหัวเราะเสียงของเขาก็จะดังกระหึ่มกว่าคนทั่วไปมาก
และบางครั้งที่สมิงขยับตัวก็จะมีกลิ่นสาบรุนแรงออกมาจากตัวเขาด้วยและนอกจากนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นบ้านของสมิงในป่าฝั่งตรงข้ามเลยทุกครั้งที่สมิงเดินข้ามเถาสะบ้าไปเขาก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชาวบ้านก็ยังคงรู้สึกชื่นชอบสมิงมากเพราะตั้งแต่ที่เขาโผล่เข้ามาในหมู่บ้านผู้คนก็สนุกสนานกันมากขึ้นฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลพืชผลก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับถ้าหากจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือภัยธรรมชาติเกิดขึ้นสมิงก็จะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยออกมาเตือนชาวบ้านทุกคนให้ระวังตัวเอาไว้ก่อนเสมอด้วยเหตุนี้แหละครับชาวบ้านจึงเลือกที่จะมองข้ามความแปลกของเขาไปและก็ขอให้สมิงแวะเวียนเข้ามาในหมู่บ้านได้ตลอดเวลาเมื่อสมิงได้ฟังดังนั้นนะครับเขาจึงกำชับกับชาวบ้านทุกคนว่าห้ามทุกคนตัดเถาสะบ้าที่เขาใช้เดินข้ามน้ำมายังหมู่บ้านโดยเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้เขาโกรธและเขาก็จะไม่กลับมาหาชาวบ้านในหมู่บ้านนี้อีกซึ่งทุกคนในหมู่บ้านก็ให้สัญญากับสมิงอย่างจริงใจนะครับว่าจะไม่ตัดมันเด็ดขาดแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับทุกคนก็ได้มีเรือสำเภาลำใหญ่แล่นผ่านเข้ามายังแม่น้ำด้วยความสูงใหญ่ของเสากระโดงเรือมันก็ทำให้เสากระโดงเรือเนี่ยไปติดกับเถาสะบ้าจนเรือไม่สามารถที่จะแล่นต่อไปได้พวกชาวเรือก็เลยจำเป็นจะต้องตัดเถาสะบ้านั้นทิ้งเพื่อให้เรือไปต่อได้ทันทีที่เถาสะบ้าขาดท้องฟ้ารอบหมู่บ้านก็พลันมืดมัวปรากฏเงาของชายชุดดำยืนโกรธอยู่บนต้นตะพงยักษ์ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านพร้อมกับส่งเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วพื้นที่ไม่นานครับลมพายุก็ก่อตัวพัดเอาต้นไม้และเสากระโดงเรือให้เอ็นไปมาฝนเนี่ยนะครับตกลงมากระหน่ำอย่างหนักจนในที่สุดคลื่นน้ำสูงใหญ่ก็ค่อยๆกลืนเอาเรือสำเภาลำใหญ่ให้จมหายลงไปในแม่น้ำแม้เรือจะจมไปแล้วนะครับแต่พายุมันก็ยังคงอยู่ต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเช้าวันต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างก็สงบนิ่งลงแม่น้ำก็ไหลเป็นปกติแต่ไร้ซึ่งซากเรือหรือซากศพของชาวเรือให้เห็นเลยแม้แต่ศพเดียวนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับก็ไม่มีใครพบเห็นสมิงชายหนุ่มที่มาจากอีกฝั่งของป่าลึกอีกเลยชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยรู้สึกเสียใจมากเลยนะครับที่เถาสะบ้าถูกตัดและทำให้พวกเขาต้องสูญเสียสมิงไปตลอดกาลไม่มีอีกแล้วสมิงที่จะข้ามเถาสะบ้ามาสร้างความสุขให้กับคนในหมู่บ้านด้วยความรักและอาลัยต่อสมิงนี้เองล่ะครับชาวบ้านทั้งหลายจึงร่วมใจกันสร้างศาลเล็กๆขึ้นมาหลังหนึ่งบนตลิ่งสูงที่สามารถมองเห็นลำน้ำเชี่ยวได้อย่างชัดเจนก่อนจะตั้งพิธีบวงสรวงเชิญวิญญาณของสมิงให้มาสถิตอยู่ในศาลจนกลายมาเป็นศาลเจ้าพ่อสมิงสถานที่แห่งความศรัทธาของชาวบ้านในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมาจวบจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของเจ้าพ่อเขาสมิงที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย